สวัสดีครับผมแมนนะครับเบงแมนครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงประเภทของเสื้อนะครับเสื้อที่เราใส่กันทุกวันนี้มันมีกี่ประเภทกี่ทรงกี่แบบอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะได้เป็นไกด์ไลน์เนาะสำหรับการไปเลือกซื้อไม่ว่าจะในออนไลน์หรือในออฟไลน์หน้าร้านอะไรเงี้ยเราเห็นป้ายปุ๊บเราก็จะรู้ว่าทรงนี้มันเป็นทรงที่เราต้องการหรือเปล่าเนาะก็จะเน้นทรงแล้วก็ประเภทหลักๆนะฮะที่นิยมใส่กันทุกวันนี้เนาะก็จะเป็นทางแคชชวลซะมากกว่าเนาะจะไม่ได้เน้นพวกชุดพิธีการผมก็จะมาแบ่งประเภทของเสื้อเนี่ยเป็น3ประเภทหลักๆแล้วกันเนาะก็จะเป็นเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแล้วก็เสื้อคลุมนะฮะหลักๆมันจะมีแค่3ประเภทนี้แต่ว่ามันจะมีดีเทลข้างในที่แตกต่างกันออกไปนะฮะเริ่มจากเสื้อยืดกันละกันเสื้อยืดน่าจะเป็นเสื้อประเภทที่พวกเราน่าจะคุ้นเคยกันมากที่สุดเนาะเพราะว่าเราใส่กันแทบจะทุกวันแน่นอนแต่ทีเนี้ยเสื้อยืดนะครับที่เราชินกันก็คือจะเป็นเสื้อยืดคอกลมเนาะแต่ว่ามันก็จะมีถูกแบ่งด้วยประเภทของคออีกก็จะมีคอวีหรือว่าจะเป็นคอปกซึ่งคอปกเนี่ยเราก็จะรู้จักกันในชื่อของเสื้อโปโลซึ่งก็ถือว่านับเป็นเสื้อยืดเหมือนกันนะฮะเพราะว่าผ้าที่เขาใช้เอามาทำมันจะเป็นผ้ายืดเป็นประเภทใกล้เคียงกับเสื้อยืดแล้วกันเรื่องของคอเสื้อผมว่าน่าจะเข้าใจกันได้ง่ายนะเพราะว่าเราเห็นเราก็จะรู้แล้วคอกลมก็จะเป็นทรงกลมคอวีก็จะเป็นตัววีเนาะแต่ที่คนจะสับสนกันมากเนี่ยแล้วก็จะผิดพลาดมากๆเวลาซื้อออนไลน์อะไรครับก็คือทรงของเสื้อซึ่งทรงของเสื้อครับอยู่ในทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแล้วก็เสื้อคลุมครับมันมีทรงเหมือนกันเดี๋ยวเก็บไว้ท้ายทีเดียวแล้วกันฮะโอเคแล้วทีนี้เสื้อยืดมันก็จะมีในส่วนของชนิดผ้าหลักๆแล้วกันที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบนะครับว่ามันต่างกันยังไงเนาะผ้าหลักๆของเสื้อยืดเนี่ยที่เห็นกันบ่อยก็จะเป็นผ้าคอตตอนซึ่งคอตตอนเนี่ยผมก็บอกเลยว่ามันมีหลายเกรดหลายชนิดหลายแบบมากๆการบอกว่าคอตตอน 100% เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะคุณภาพเท่ากันในทุกๆแบรนด์ทุกๆร้านนะฮะเพราะว่าคุณภาพของคอตตอนนะครับมันเริ่มมาจากต้นกำเนิดเลยของเส้นใยซึ่งมันก็เนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายเส้นหนาเส้นเล็กเส้นบางตัวคาแรคเตอร์ของผ้าครับก็จะมีหลากหลายเช่นกันเนาะความหนาความแข็งความนุ่มซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่คนชอบเลยนะการที่จะบอกว่าผ้าแบบนี้คือผ้าที่ดีผมว่าแต่ละคนก็จะมีผ้าที่ดีไม่เหมือนกันบางคนชอบฟีลลิ่งความนุ่มๆหนาๆเนาะบางคนชอบแบบว่าหนาแต่ไม่หนุ่มบางคนชอบแข็งๆเลยพวกผ้าแบบเฮฟวี่คอตตอนอะไรเงี้ยตัวหนาๆถ้าจะให้แนะนำนะมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์การใช้งานของแต่ละคนเลยฮะมันพูดยากมากเลยว่าแบบไหนดีหรือไม่ดีเนาะแต่ว่าคุณลักษณะละกันที่เด่นๆของความเป็นผ้าคอตตอนที่ดีคือมันจะไม่เป็นขุยซึ่งบางทีไปซักแล้วเนี่ยโหเป็นขุยง่ายมากอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เสื้อมันเก่าค่อนข้างเร็วแล้วก็อายุการใช้งานมันก็จะน้อยแล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษาเสื้อคอตตอน100เนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงการอบจริงๆมันเกือบทุกชนิดเลยแหละถ้าเกิดโดนความร้อนเนี่ยความหดมันก็จะเกิดขึ้นต่อมาอีกผ้าหนึ่งที่เป็นที่นิยมคือผ้าโพลีเอสเตอร์ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเป็นผ้าพวกใยสังเคราะห์เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะไม่ค่อยยับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียเช่นกันข้อเสียของพวกผ้าโพลีเอสเตอร์เนี่ยใส่แล้วมันจะมีกลิ่นติดค่อนข้างง่ายแล้วก็เรื่องของการระบายอากาศก็จะค่อนข้างน้อยกว่าผ้าคอตตอนเพราะผ้าคอตตอนพอมันเป็นผ้าฝ้ายใยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีรูในการระบายอากาศนะครับที่เป็นธรรมชาติของมันค่อนข้างเยอะเส้นใยมันจะมีการระบายอากาศได้ค่อนข้างดีแต่พอเป็นโพลีเอสเตอร์ครับสิ่งที่จะช่วยให้โพลีเอสเตอร์ระบายอากาศได้ดีก็ที่เราจะเห็นกันในเสื้อกีฬาเนาะที่เขาจะต้องเจาะเป็นรูๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะถูกใช้ทำเนี่ยแหละเป็นเสื้อกีฬาเนาะผ้ากีฬาออกกำลังกายต่างๆเพื่อที่มันจะไม่ดูดซึมเหงื่อเราถึงเหงื่อจะออกอะไรเงี้ยมันจะไม่หนักเท่าพวกผ้าคอตตอนอันนี้ก็ไปเลือกดูแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนแล้วกันแล้วก็พวกผ้าโพลีเอสเตอร์มันจะทำความบางได้การซักการดูแลอะไรเงี้ยจะค่อนข้างง่ายเนาะมันจะโยนปั่นซักได้เลยแล้วก็นอกจากนี้มันจะมีผ้าที่ผสมกันด้วยนะระหว่างโพลีกับคอตตอนซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีใช้กันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็แล้วแต่การผลิตด้วยว่าเขาจะผสมอะไรมากอะไรน้อยมากกว่ากันบางทีการผสมโพลีเอสเตอร์เข้ามานิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้ผ้าอาจจะแบบดูอยู่ทรงหยับยากขึ้นมาผ้าหลักๆเสื้อยืดก็จะมี2ประเภทนี่แหละคอตตอนกับโพลีเอสเตอร์แต่ว่าผมแบ่งเป็นหมวดใหญ่ๆแล้วกันจริงๆมันจะมีแยกย่อยลงมาอีกแหละอย่างโพลีเอสเตอร์มันก็มีเกรดต่างๆกันเนาะหรือว่าผ้าคอตตอนผ้าฝ้ายมันก็มีเกรดต่างๆกันอันนี้ผมว่าอยากให้ไปลองจับแล้วกันลองเทียบราคาเนาะแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสก็ลองใส่ก็จะรู้ว่ามันต่างกันจริงๆต่อไปจะมาพูดในส่วนของเสื้อเชิ้ตกันบ้างมันก็แบ่งคล้ายๆเสื้อยืดคือจะดูจากว่าปกได้นะครับมันเป็นปกแบบไหนเนาะมันก็มีชื่อเรียกต่างๆกันไปฮะอย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นทรงแบบเรกูล่าเนาะปกเรกูล่าคอลล่าซึ่งก็เป็นปกมาตรฐานครับปลายแหลมมันก็จะชี้ลงถ้าจะเนี้ยบกว่านี้อีกนิดนึงมันจะเป็นบัตเทิลดาวน์คอลล่าก็คือจะมีกระดุมติดตรงปกตรงนี้อีกนิดนึงมันก็จะได้ความเนียบขึ้นมาหน่อยใครที่ชอบแบบว่าใส่คอปกตั้งๆอะไรเงี้ยก็หาที่มันมีกระดุมติดตรงนี้เนาะจะใช้ในโอกาสที่มันมีความสำคัญมากขึ้นเนาะความเรียบร้อยมากขึ้นอีกทรงนึงปกจะค่อนข้างมีความกว้างออกมาปลายปกมันจะกางออกก็จะเรียกว่าสเปรดคอลล่านะฮะซึ่งสเปรดคอลล่าเนี่ยมันสำหรับการใส่เสื้อที่ต้องผูกไทเนาะปกมันเลยต้องมีความบานออกเพื่อให้เนี่ยมันจะมีส่วนของเน็กไทใส่ลงมาแล้วมันจะไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะฮะและอีกแบบนึงซึ่งคนไทยจะคุ้นกันในชื่อของคอจีนเสื้อคอจีนอะไรเงี้ยภาษาอังกฤษมันก็คือสแตนคอลล่าเผื่อใครแบบไปซื้อร้านออนไลน์แล้วไม่เป็นภาษาอังกฤษเราจะได้แยกกัน
ถูกนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเชิ้ตแบบสุดท้ายที่ปกมันจะแบะออกอย่างนี้ก็จะเป็นเสื้อฮาวายเชิ้ตถ้าภาษาอังกฤษมันจะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ Open Collar Shirt ก็คือปกแบบเปิดออกเสื้อเชิ้ตก็โดยรวมจะประมาณนี้แต่ว่าเสื้อเชิ้ตมันจะมีผ้าที่ต่างกับเสื้อยืดซึ่งหลักๆเนี่ยคอตตอนมันมีเหมือนกันแน่ๆหรือว่าผ้าโพลีเอสเตอร์ก็มีเช่นกันแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมมาจากเสื้อยืดก็คือผ้าลินินเนี่ยมันก็จะมีความบางเบาแล้วก็การดูแลรักษาจะยากขึ้นไปกว่าเสื้อเชิ้ตคอตตอนหรือว่าพวกโพลีทั่วไปเพราะว่ามันจะยับง่ายมากๆในการดูแลการรีดการใส่มันก็ต้องดูแลละเอียดกว่าแล้วก็นอกจากนี้ยังมีพวกผ้าเรยอนอีกผ้าเรยอนเนี่ยมันก็จะถูกทำพวกเสื้อฮาวายเนาะที่เราคุ้นเคยกันที่ผ้ามันจะเด้งๆหน่อยพริ้วๆเชิ้ตก็จะประมาณนี้ฮะแล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของเสื้อคลุมเนี่ยผมจะแบ่งเป็น2ประเภทแล้วกันจะเป็นเสื้อคลุมแบบทางการเนาะกับแบบใส่แคชชวลธรรมดาซึ่งทางการเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเสื้อเบลเซอร์ซึ่งคำว่าสูทกับเบลเซอร์เนี่ยอันนี้หลายๆคนก็อาจจะสับสนนิดนึงทำไมมันถึงมี2ชื่อเนาะทั้งที่มันก็ทรงคล้ายๆกันนะฮะซึ่งคำว่าเบลเซอร์เนี่ยมันหมายถึงเสื้อสูทที่เราเข้าใจนั่นแหละแต่มันมีเสื้อตัวเดียวมันไม่ได้มีกางเกงด้วยแต่คำว่าสูทนะครับเสื้อสูทชุดสูทเนี่ยมันมาพร้อมกันกับกางเกงเนาะมันจะเป็นชุดเซตไม่ด้วยกันเลยถูกเรียกว่าชุดสูทส่วนใหญ่ที่ขายแยกเราเอามาคลุมแล้วใส่กับกางเกงอื่นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเบลเซอร์ไปซึ่งแน่นอนแหละพอเป็นสูทเป็นเซตเนี่ยมันก็จะมีความทางการมากกว่าส่วนเบลเซอร์เราก็สามารถเอามาแต่งแคชชวลได้เอามาแต่งกับสตรีทก็ได้มันก็จะเอามาอัดแอปได้หลากหลายมากกว่าแล้วก็ทรงมันก็จะมีความแบบว่าความหลวมมากกว่าเนาะจะไม่ได้แบบเข้ารูปเท่าสูทอันนี้ก็ผมแบ่งให้เป็นหมวดทางการไปแล้วกันแล้วก็หมวดที่ไม่เป็นทางการก็จะเป็นแบบใส่แคชชวลได้ทั่วไปเลยก็คือเสื้อแจ็คเก็ตแบบติดกระดุมแล้วมันก็จะมีแจ็คเก็ตแบบรูดซิปซึ่งแจ็คเก็ตเนี่ยมันก็จะเป็นทรงของเสื้อคลุมแขนยาวซึ่งส่วนใหญ่ครับก็จะแบ่งตามเนื้อผ้าเนาะอย่างแจ็คเก็ตยีนอย่างเงี้ยก็เป็นผ้ายีนแจ็คเก็ตหนังก็เป็นหนังเยอะมากๆเลยแล้วผ้าก็โหหลากหลายผ้ายีนผ้าแคนวาสผ้าคอตตอนผมแบ่งว่าเป็นแบบติดกระดุมแล้วกันเนาะพี่พันผ่ากลางติดกระดุมหรือแบบมีซิปก็ได้เนาะมันจะเป็นแจ็คเก็ตชนิดนึงแล้วก็นอกจากแจ็คเก็ตก็จะมีพวกสเวตเตอร์เนาะสเวตเชิ้ตเสื้อกันหนาวมันก็จะมีเสื้อกันหนาวที่เป็นแบบว่าเป็นเหมือนเสื้อยืดเนาะเสื้อคอกลมแขนยาวมีจ้ำคอจ้ำแขนแล้วมันก็จะมีแบบที่มันมีหมวกคลุมครับเนาะก็จะเรียกว่าฮูดดี้ที่เข้าใจกันง่ายๆเสื้อแจ็คเก็ตก็จะประมาณนี้จริงๆแจ็คเก็ตมันจะมีโหทรงของแต่ละแบรนด์แต่ละแบบอะไรอีกเยอะมากๆเลยแต่ว่าผมขอแตะไว้ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะให้มันเป็นภาพรวมคร่าวๆของแต่ละทรงก่อนแล้วเดี๋ยวอนาคตอาจจะมาทำแยกย่อยของแจ็คเก็ตเพิ่มอีกเพราะว่ามันจะมีชื่อเรียกของแต่ละแบรนด์อย่างคาฮาร์ดอย่างเงี้ยมันก็จะมีทรงดังๆอย่างพวกดีทรอยต์แจ็คเก็ตหรืออย่างรีวายก็จะเป็นแบบทักเกอร์แจ็คเก็ตอะไรเงี้ยนะฮะแต่เดี๋ยวเราขอข้ามไปก่อนละกันจะมาพูดถึงเรื่องรูปทรงของเสื้อกันก่อนซึ่งรูปทรงของเสื้อเนี่ยมันใช้ได้ตั้งแต่เนี่ยเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเสื้อแจ็คเก็ตมันใช้ด้วยกันได้หมดเลยเนาะมันจะมีคำเหล่านี้ต่อท้ายอยู่คล้ายๆกับทรงของกางเกงเนาะใน EP ที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้นะฮะใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูกันได้เนาะเริ่มกันที่ทรงแรกก่อนละกันทรงแรกก็คือทรงสลิมฟิตเริ่มจากทรงที่เล็กที่สุดก่อนสลิมฟิตเนี่ยมันก็จะมีความเข้ารูปทั้งเสื้อเชิ้ตเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อยืดมันจะมีสลิมฟิตเหมือนกันจะค่อนข้างเข้ารูปทั้งช่วงแขนแล้วก็ช่วงตัวเนาะก็ใครที่แบบชอบใส่ฟิตคนตัวเล็กๆหรือว่าเสื้อเบบี้ทีที่ฮิตช่วงนี้เนาะมันก็จัดอยู่ในหมวดสลิมฟิตเหมือนกันที่มันจะมีความแบบค่อนข้างสลิมประมาณนึงเลยพอสลิมฟิตเนี่ยมันก็จะเป็นเรกูล่าฟิตก็คือจะเป็นทรงมาตรฐานแล้วกันที่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ง่ายๆเนาะก็คือไซส์มาตรฐานที่เรารู้จักกันมานานนั่นแหละมันก็จะมีความหลวมกว่าสลิมฟิตขึ้นมาหน่อยแต่ก็จะไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะเสร็จก็จะมีลูสฟิตเหมือนกางเกงเลยลูสฟิตมันก็จะมีความหลวมขึ้นมาหน่อยเราจะมีความกว้างกว่ายาวกว่าแล้วก็ถัดจากลูสฟิตครับก็จะเป็นโอเวอร์ไซส์ก็ตัวก็จะยาวขึ้นอกจะกว้างขึ้นแขนจะยาวขึ้นซึ่งหลังๆมาเนี้ยมันก็มีทรงเรียกว่าทรงใหม่ไหมมันก็ไม่ใช่หรอกนั่นก็คือทรงบ็อกซี่เนี่ยหลายๆคนก็สับสนเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีความแบบกึ่งเสื้อครอปที่เราเอาไปตัดแต่จริงๆแล้วครับบ็อกซี่อ่ะมันตามชื่อเลยเนาะคือความเป็นกรอบความกว้างกับความยาวเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนสับสนก็คือเสื้อโอเวอร์ไซส์กับเสื้อทรงแบบเรกูล่าฟิตปกติเนี่ยระหว่างซื้อเสื้อทรงปกติไซส์ใหญ่มันจะเหมือนเสื้อโอเวอร์ไซส์ไหมอันนี้เป็นคำถามที่ผมเพิ่งเจอในกลุ่มเพื่อนเลยสมัยมัธยมเขาคุยกันซึ่งบอกเลยว่ามันคนละแบบอย่างเสื้อเรกูล่าครับถ้าเกิดเราซื้อไซส์ใหญ่มันจะได้ความยาวที่ยาวลงมาแต่ว่าความกว้างของอกครับมันจะไม่เท่าโอเวอร์ไซส์เนาะความใหญ่ของแขนแล้วก็ความยาวเช่นกันรวมไปถึงคอเรกูล่าฟิตเนี่ยสมมุติเราซื้อตัวอก50คอมันอาจจะแบบว่าสำหรับคนตัวใหญ่ครับคอมันจะกว้างมากๆเลยแต่ถ้าเกิดเป็นโอเวอร์ไซส์คอมันจะพอดีเนาะที่คนไม่ได้แบบว่าตัวใหญ่มากแต่อยากใส่เสื้อทรงหลวมๆเนี่ยอันนี้สำคัญเลยสำหรับเสื้อโอเวอร์ไซส์แล้วก็สุดท้ายความยาวถ้าเกิดเราซื้อเรกูล่าฟิตอกเท่ากันกับโอเวอร์ไซส์เนี่ยแต่ว่าเรกูล่าผมว่าอาจจะยาวเลยซ้ำเนาะมันจะเป็นทรงแบบว่ามันจะยาวครับยาวเมื่อเทียบกับสัดส่วนอกที่มันจะแคบกว่าโอเวอร์ไซส์เข้าใจง่ายๆประมาณนี้ฮะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็มีอะไรตกหล่นพิมพ์มาพูดคุยกันได้ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ